วันนี้เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องประวัติศาสตร์การผลัดแผ่นดินราชวงศ์อังกฤษค่ะสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะเวลาที่เราพูดถึงประวัติศาสตร์ราชวงศ์อังกฤษเนี่ยเราจะรู้ว่าเรื่องของสายเลือดเป็นเรื่องที่สำคัญมากเขาจะต้องพยายามว่าคนนี้เป็นราชทายาทลำดับที่1 2 3 4ถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆเกิดขาดทายาทไปก็ต้องไปหาว่าคนนี้เป็นญาติสายนี้เป็นญาติสายนั้นใครที่เลือดใกล้ที่สุดก็จะได้มาเป็นกษัตริย์อังกฤษใช่ไหมคะดังนั้นแปลว่าเขาเป็นญาติกันมาเป็นพันปีหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเรามาย้อนความหลังกันดูค่ะว่าใครเป็นใครทำไมถึงได้มาเป็นกษัตริย์อังกฤษในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะไหนใครอยากไปเที่ยวกับวิวบ้าง Point View on Tour กลับมาแล้วค่ะวิวจะพาทุกคนไปตะลุยรัสเซียนะคะดินแดน2ทวีปที่บอกเลยว่าจะทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจกับสถาปัตยกรรมที่ทั้งหรูทั้งใหญ่ทั้งอลังการขนาดสถานีรถไฟใต้ดินเป็นกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยทุกคนและทริปนี้เนี่ยนะคะเรามีสถานที่สุด Exclusive ที่วิวติดต่อไปล่วงหน้าแล้วจะพาทุกคนเข้าไปดูแบบไม่มีคนอื่นอยู่ด้วยเลยนะคะแปลว่าถ่ายรูปปังมากนอกจากนี้นะคะทริปนี้เราเน้นกินหรูอยู่ดีค่ะบอกเลยว่าทริปนี้สนุกมีสาระและอร่อยมากๆอยากไปรัสเซียฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกับวิวณสถานที่จริงสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.pointviewontour.com ค่ะปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่เราพูดถึงประวัติศาสตร์ราชวงศ์อังกฤษเนี่ยเราก็จะเริ่มที่พระเจ้าวิลเลียมผู้พิชิตนะคะแต่จริงๆแล้วมันมีย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกค่ะดังนั้นวันนี้เราไปไกลกว่านั้นนิดนึงก่อนหน้าสมัยของวิลเลียมผู้พิชิตเนี่ยนะคะเกาะบริเตนเคยเป็นของโรมันมาก่อนค่ะซึ่งพอโรมันออกไปปุ๊บก็กลายเป็นว่าตรงนั้นเนี่ยมีพวกชนเผ่าต่างๆเข้ามายึดครองเต็มไปหมดค่ะบริเวณที่ตั้งของอังกฤษปัจจุบันเนี่ยก็เลยกลายเป็นที่ตั้งของ7อาณาจักรด้วยกันแต่ละอาณาจักรเนี่ยก็จะมีกษัตริย์ของตัวเองนะคะทีนี้ในช่วงศตวรรษที่9เนี่ยนะคะมันมีพวกไวกิ้งเข้ามาพยายามจะตีมาพิชิตเกาะอังกฤษนะเนาะถ้าใครจำกันได้ก็จะเห็นจากคลิปที่วิวพาไปเที่ยวยอร์กแต่ในบรรดากษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยนะคะมีกษัตริย์ของเวสเซ็กเนี่ยเขาลุกขึ้นมาแล้วก็สู้ค่ะประมาณว่าไม่ฉันจะไม่ยอมให้ไวกิ้งยึดดินแดนของฉันแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาผลักดันไวกิ้งให้ไปอยู่แค่แบบดินแดนเล็กๆดินแดนหนึ่งซึ่งในต่อมานี่นะคะเราก็จะรู้จักกษัตริย์องค์นี้ที่เป็นคนผลักดันไวกิ้งออกไปในนามพระเจ้าอัลเฟรดมหาราชอัลเฟรดเดอะเกรทนะคะถือว่าเป็นมหาราชองค์เดียวของอังกฤษเลยนะทีนี้หลังสมัยของพระเจ้าอัลเฟรดมหาราชเนี่ยลูกหลานของพระเจ้าอัลเฟรดก็ต่อสู้ต่อนะคะขับไล่ไวกิ้งไปอะไรไปพยายามจะรวบรวมแผ่นดินอังกฤษให้เป็นหนึ่งแล้วก็พยายามจะปกครองแบบว่าดินแดนส่วนใหญ่ของอังกฤษอย่างไรก็ตามค่ะไวกิ้งเนี่ยไม่ได้มาบุกอังกฤษแค่ระลอกเดียวเขาก็มาระลอกที่2อีกครั้งรอบแรกที่ยึดอังกฤษไปเนี่ยนะยังไม่ทันได้ตั้งกษัตริย์ไม่ทันได้อะไรก็โดนขับไล่ไปซะก่อนแต่รอบที่2มาเนี่ยยึดได้แล้วก็ตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ด้วยก็จะมีกษัตริย์ของไวกิ้งอะไรมาปกครองอังกฤษเนาะมีคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือพระเจ้าคนุดมหาราชนะคะคนุดมหาราชคนุดเดอะเกรทเขาไม่ได้เป็นกษัตริย์อังกฤษเนาะแต่ใดๆก็ตามไวกิ้งเนี่ยต่อให้มาปกครองอังกฤษเขาก็ไม่ได้รับหรอกเขาก็พยายามจะต่อต้านขับไล่ออกไปเรื่อยๆสุดท้ายกษัตริย์จากเวสเซ็กเนี่ยก็สามารถกลับมายึดพื้นที่จากไวกิ้งคืนได้แล้วก็ปกครองอังกฤษต่อมานะคะประเด็นก็คือในปี1066เนี่ยนะคะมีกษัตริย์องค์นึงค่ะชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดที่3เขาก็คือกษัตริย์จากเวสเซ็กเขาปกครองอังกฤษแต่อยู่ดีๆเขาก็สวรรคตจากไปโดยที่ไม่มีทายาททิ้งเอาไว้แล้วใครล่ะจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ถัดไปใครคือคนที่เลือดใกล้ที่สุดซึ่งหลักๆตอนนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่3คนด้วยกันนะคะที่ขึ้นมาชิงกันคนแรกเนี่ยนะคะชื่อว่าเอ็ดการ์แอเธอริงค่ะจริงๆแล้วเป็นรัชทายาทเลยแหละคนนี้เป็นแบบทายาทชายของฝั่งเวสเซ็กแต่ว่าเนื่องจากอ่อนนะคะดังนั้นก็ไม่มีบทบาทอะไรในการแย่งชิงกับเขาเลยโดนคนที่เลือดไกลกว่ามาแย่งชิงคือแฮร์โรก็อตวิลสันค่ะคนนี้เป็นแห่งเวสเซ็กแล้วก็เป็นพี่เขยของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่3ด้วยซึ่งขุนนางก็จะค่อนข้างสนับสนุนคนนี้เลยเพราะว่าแข็งแกร่งนะคะส่วนอีกคนนึงนี่นะคะชื่อว่าฮาราลฮาราดาคนนี้จริงๆแล้วเป็นกษัตริย์ทางนอร์เวย์ค่ะเขาว่าอ้างสิทธิ์บอกว่าราชบัลลังก์อังกฤษต้องเป็นของฉันต่างหากคือมีสัญญาอะไรกับทางนอร์เวย์ว่าฉันจะต้องได้ขึ้นครองราช2ฝั่งนี้ก็ตีกันยับนะคะเพื่อแย่งราชบัลลังก์อังกฤษกันปรากฏว่าทางฝั่งนอร์เวย์แพ้ไปแต่แฮร์โรก็อตวิลสันเนี่ยขึ้นมาได้ไม่ถึงเดือนค่ะมีอีกตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครลับโผล่มาก็คือวิลเลียมที่2ซึ่งเขาเป็นยุคแห่งนอร์มังดีคือเป็นตำแหน่งขุนนางของทางฝั่งฝรั่งเศสแต่คนนี้ข้ามมาฝั่งอังกฤษแล้วก็มาอ้างบอกว่าเฮ้ยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่3เนี่ยยกราชบัลลังก์ให้ฉันไม่ได้ยกให้เธอนะแล้วฉันเนี่ยก็เป็นญาติกับพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดด้วยคือต่อให้ฉันเป็นขุนนางฝรั่งเศสแต่ฉันเป็นญาติพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดนะจ๊ะเพราะว่าสมัยก่อนนี่ก็คนชั้นสูงเขาก็แต่งงานข้ามกันไปข้ามกันมาอยู่แล้วไงซึ่งคำว่าเป็นญาติคือญาติไกลมากนะคือประมาณว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่3เนี่ยมีแม่ใช่ไหมแล้วแม่คนนี้เป็นน้องสาวปู่ของวิลเลียมอีกทีนึงแต่ก็เขาจะอ้างใครจะทำอะไรได้เขาก็เลยเข้ามาที่อังกฤษนะคะแล้วก็มารบกับพระเจ้าแฮร์โรนี่แหละรบไปรบมาปรากฏว่าวิลเลียมเอาชนะได้ฉันขึ้นครองราชบัลลังก์ของอังกฤษดีกว่าแล้วก็แทนที่จะเป็นวิลเลียมที่2ในนอร์มังดีฉันเป็นพระเจ้าวิลเลียมที่เป็นกษัตริย์อังกฤษองค์แรกก็เลยได้ชื่อว่าวิล
ลเลียมที่1หรือว่าวิลเลียมเดอะคอนเคอเรอร์คือพิชิตไอ้พวกแบบว่าญาติไกลๆทั้งหลายแล้วก็ยึดราชบัลลังก์อังกฤษมานี่แหละค่ะและต้องบอกว่าวิลเลียมเดอะคอนเคอเรอร์เนี่ยที่หลายๆคนจะนับว่าเขาเป็นกษัตริย์อังกฤษคนแรกเพราะว่าเขาเป็นคนที่รวบรวมอังกฤษให้เป็นปึกแผ่นแบบปัจจุบันนี้คือประมาณว่าเธอจะเป็นเมืองไหนเป็นอาณาจักรไหนอะไรฉันไม่สนทุกคนต้องมาอยู่ภายใต้อำนาจของอังกฤษและที่สำคัญตัววิลเลียมเดอะคอนเคอเรอร์เองเนี่ยเขามาจากนอร์มังดีฝรั่งเศสใช่ปะแล้วยังไม่พอเขายังสืบเชื้อสายมาจากทางไวกิ้งอีกอะไรอีกดังนั้นมันเหมือนอารมณ์ว่าเขาเป็นกษัตริย์อังกฤษองค์แรกที่เป็นเหมือนชนชั้นสูงคือไม่ใช่พวกแองโกลแซกซอนไม่ใช่พวกชนเผ่าที่อยู่ตรงนั้นประมาณว่าเป็นกษัตริย์จากภายนอกที่เข้ามาปกครองชาวอังกฤษแล้วราชวงศ์อังกฤษตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนะคะก็สืบเชื้อสายมาจากวิลเลียมเดอะคอนเคอเรอร์จนกระทั่งมาถึงพระเจ้าชาร์ลส์ที่3องค์ปัจจุบันนี่แหละทีนี้พอพระเจ้าวิลเลียมที่1หรือวิลเลียมผู้พิชิตขึ้นครองราชย์ที่ราชบัลลังก์อังกฤษเนี่ยนะคะก็นับว่าเป็นการขึ้นราชวงศ์ใหม่ค่ะก็คือราชวงศ์นอร์มังดีและต้องบอกว่าวิลเลียมที่1เนี่ยก็ยังถือ2ตำแหน่งอยู่คือตำแหน่งกษัตริย์อังกฤษก็ถือตำแหน่งดุ๊กแห่งนอร์มังดีก็ยังถืออยู่นะดังนั้นตอนที่วิลเลียมที่1มีลูกออกมาเนี่ยนะคะก็มีลูกหลายคนเลยแหละแต่คนเด่นๆที่จะมาเกี่ยวข้องกับราชบัลลังก์เนี่ยก็มีอยู่ 3-4 คนด้วยกันนะคนแรกเนี่ยนะคะชื่อว่าโรเบิร์ตค่ะแต่ว่าโรเบิร์ตเนี่ยเนื่องจากเป็นลูกคนโตก็เลยได้รับตำแหน่งดุ๊กออฟนอร์มังดีสืบทอดจากพ่อไปนะคะก็ไปอยู่ฝรั่งเศสในขณะที่ลูกคนที่2เนี่ยตายจากไปก่อนราชบัลลังก์อังกฤษก็เลยตกไปอยู่ที่ลูกคนที่3ซึ่งก็ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าวิลเลียมที่2แห่งอังกฤษนะคะแต่ปรากฏว่าพระเจ้าวิลเลียมที่2แห่งอังกฤษเนี่ยไม่ได้แต่งงานค่ะทุกคนแล้วก็เหมือนไม่ได้มีทายาทไม่ได้มีอะไรดังนั้นคนที่ได้ขึ้นครองราชย์ต่อก็เลยเป็นน้องของวิลเลียมที่2อีกทีนึงชื่อว่าเฮนรี่ก็ขึ้นมาเป็นเฮนรี่ที่1แห่งอังกฤษนะคะและกษัตริย์เฮนรี่ที่1แห่งอังกฤษเนี่ยก็แต่งงานกับพระนางมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์นะคะซึ่งเฮนรี่ที่1แห่งอังกฤษกับมาทิลดาแห่งสกอตแลนด์เนี่ยมีลูกทั้งหมด2คนค่ะคนแรกเป็นผู้หญิงชื่อว่ามาทิลดานะคะคนนี้ได้ไปแต่งงานกับจักรพรรดิของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์พระนางก็เลยได้ไปเป็นจักรพรรดินีมาทิลดาแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์คือไปใหญ่อยู่อีกที่เลยส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นลูกชายชื่อว่าวิลเลียมอเดลินแต่ยังไม่ทันได้ขึ้นครองราชย์ปรากฏว่าวิลเลียมเนี่ยตายค่ะส่วนจะมีลูกเพิ่มมาทิลดาคนแม่ก็ตายเหมือนกันพระเจ้าเฮนรี่ที่1ก็มีปัญหาด้านรัชทายาทและจะทำยังไงต่อดีก็เลยต้องหาทางออกนะคะทางแรกเนี่ยนะคะก็คือพยายามมีลูกใหม่ไงแต่พยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีลูกสักทีนะคะดังนั้นเฮนรี่ที่1ก็คิดว่าต้องไปทางที่2ละทางที่2ก็คือในเมื่อไม่มีลูกชายใหม่ยังมีลูกสาวที่ไปแต่งงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วสามีของลูกสาวก็เพิ่งจะตุยไปด้วยเรียกลูกสาวกลับมาให้มาแต่งงานกับขุนนางอังกฤษแล้วก็นั่งบัลลังก์เป็นควีนไปเลยไม่เป็นไรหรอกแต่ต้องบอกว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ยการขึ้นเป็นราชินียังไม่ได้เป็นแบบธรรมเนียมของอังกฤษดังนั้นจริงๆแล้วขุนนางไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีนี้ค่ะแต่พระเจ้าเฮนรี่ที่1ยังอยู่ไงก็เลยแบบว่าไม่กล้าพูดอะไรมากนะคะจริงๆแล้วมันมีแคนดิเดตอีกคนนึงค่ะก็คือสตีเฟนแห่งบลัวนะคะคือจำได้ไหมพี่น้องของพระเจ้าเฮนรี่ที่1จริงๆก่อนพระเจ้าเฮนรี่ที่1มีพี่สาวอยู่คนนึงค่ะสตีเฟนแห่งบลัวเนี่ยเป็นลูกของพี่สาวคนนั้นแหละทีนี้ปรากฏว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่1ก็ตุยจากไปในจังหวะที่เขากำลังแย่งบัลลังก์กันอยู่ด้วยความที่สตีเฟนเนี่ยนะคะมารับใช้ฝั่งอังกฤษสักพักนึงแล้วเป็นผู้ชายด้วยชนชั้นสูงในอังกฤษก็สนับสนุนคนนี้การใหญ่เลยนะทั้งสตีเฟนทั้งมาทิลดาก็อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ทั้งคู่ค่ะแต่จังหวะที่จะขึ้นครองราชย์จริงๆเนี่ยสตีเฟนมาถึงอังกฤษก่อนนะคะมาทิลดายังอยู่ที่ฝรั่งเศสสตีเฟนก็เลยข้ามช่องแคบอังกฤษมาปุ๊บแต่งตั้งตัวเองเลยบอกว่าฉันนี่แหละขออ้างสิทธิ์ในการเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษฉันขอใช้ชื่อตัวเองว่าพระเจ้าสตีเฟนพระนางมาทิลดาไม่ยอมก็เลยสู้กันมาอย่างยาวนานรบยืดเยื้อกันไปแบบ10 กว่าปีนะคะจนอังกฤษเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าอนาคีคือไม่มีโมนาคีไม่มีกษัตริย์มันก็วุ่นวายกันไปหมดรบกันไปรบกันมาจนปี1148เนี่ยฝั่งพระนางมาทิลดาคือถอดใจแล้วประมาณว่าฉันยอมแพ้แล้วฉันลบมาทั้งชีวิตละตัวพระนางมาทิลดาเนี่ยก็เลยกลับนอร์มังดีไปนะคะแต่ไม่ได้กลับไปเฉยๆทิ้งลูกชายเอาไว้คนหนึ่งเป็นลูกชายกับขุนนางคนนั้นที่พ่อจับมาแต่งงานใหม่ด้วยลูกชายคนนี้ชื่อว่าเฮนรี่แพนทาเจเนตเฮนรี่เนี่ยก็มารบกับสตีเฟนต่อรบกันไปรบกันมาสุดท้ายฝั่งพระเจ้าสตีเฟนเนี่ยถึงจะเก่งแต่ก็อ่อนกำลังลงมากแล้วคือรบจนแก่แล้วสตีเฟนเนี่ยก็มีลูกชายใช่ไหมลูกชายคนเดียวที่เหลืออยู่ของสตีเฟนก็ดันมาตุยจากไปอีกสตีเฟนก็แบบแล้วฉันลบชนะแล้วได้อะไรฉันก็ไม่รู้จะส่งต่อราชบัลลังก์ให้ใครแล้วสตีเฟนก็เลยตกลงกับเฮนรี่บอกว่าขอทำสนธิสัญญาสงบศึกแล้วกันแล้วก็สัญญากันนะว่าฉันจะเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษต่อไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันตุยจากไปก็ให้เฮนรี่เนี่ยแหละมาเป็นต่อเลยเฮนรี่ก็เลยได้ขึ้นครองราชบัลลังก์อังกฤษนะคะเป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่2แห่งอังกฤษแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นราชวงศ์แพลนทาเจเนตค่ะพระเจ้าเฮนรี่ที่2เนี่ยนะมีลูกถึง8องค์ด้วยกันนะคะแต่ที่จะมาเกี่ยวข้องกับการแย่งราชบัลลังก์เนี่ยมีอยู่2องค์แรกชื่อว่าเฮนรี่เหมือนพ่อเลยซึ่งก็ได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นมาครองราชบัลลังก์คู่กับพ่อนั่นแหละแต่ด้วยความน่าจะอยากเป็นกษัตริย์เองหรืออะไรเองเนี่ยนะก็พยายามจะก่อกบฏ
ฏแล้วก็แย่งราชบัลลังก์จากพ่อนะคะแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะถึงพ่อจะอภัยโทษให้แต่ว่าสุดท้ายตัวเองก็ตุยไปก่อนพ่อทุกวันนี้คนก็จะเรียกเฮนรี่องค์ลูกเนี่ยนะคะว่าเฮนรี่ยุวกษัตริย์หรือว่าเฮนรี่เดอะยังคิงส่วนอีกคนนึงเนี่ยชื่อว่าเจ้าชายริชาร์ดนี่เป็นคนที่เก่งกาจด้านการรบแล้วก็พอเฮนรี่ตายจากไปก็เลยได้รับราชบัลลังก์ต่อจากพ่อไปแบบง่ายๆเลยริชาร์ดคนนี้พอขึ้นครองราชย์แล้วก็ยังเก่งกาจด้านการรบอยู่นะก็ไปรบในสงครามครูเสดครั้งที่3จนกระทั่งได้รับฉายาว่าริชาร์ดเดอะไลออนฮาร์ทหรือว่าริชาร์ดใจสิงประเด็นคือริชาร์ดใจสิงเนี่ยมัวแต่ไปรบค่ะจนไม่มีเวลามีลูกถึงขนาดที่ว่าพระราชินีของตัวเองเนี่ยยังไม่เคยได้เหยียบแผ่นดินอังกฤษเลยด้วยซ้ำอ่ะคนที่ได้ขึ้นมาต่อก็เลยเป็นน้องชายเขาอีกทีนึงชื่อว่าพระเจ้าจอห์นแห่งอังกฤษแต่พระเจ้าจอห์นเนี่ยได้รับฉายาว่าจอห์นแลกแลนด์คือพระเจ้าจอห์นไร้แผ่นดินเพราะว่าในยุคสมัยพระองค์เนี่ยนะถูกฝรั่งเศสตียึดเมืองอะไรไปคือยึดไปเยอะมากจนแทบจะไม่มีแผ่นดินเหลือพระเจ้าจอห์นเนี่ยก็พยายามจะไปทำสงครามยึดแผ่นดินคืนมานู่นนี่นั่นซึ่งก็ไม่ได้สำเร็จอะไรขนาดนั้นและการทำสงครามแปลว่าต้องใช้เงินเยอะก็เลยไปรีดภาษีจากประชาชนมาเยอะนะคะสุดท้ายมันก็เลยเกิดการจลาจลเต็มไปหมดนะคะจนพวกบารอนทั้งหลายเนี่ยจับพระเจ้าจอห์นมาแล้วบอกว่านั่งลงนามในสัญญานี้เดี๋ยวนี้ชื่อว่ากฎบัตรแมกนาคาตาเพื่อบอกว่าเอาละเราสัญญานะว่าเราจะไม่กบฏยึดอำนาจพระองค์แต่พระองค์ต้องฟังประชาชนบ้างนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กษัตริย์เนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายเป็นครั้งแรกหลังจากพระเจ้าจอห์นสวรรคตไปเนี่ยนะคะคนที่ขึ้นครองราชย์ต่อก็ง่ายๆค่ะเป็นลูกของพระเจ้าจอห์นชื่อว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่3แห่งอังกฤษและหลังจากพระเจ้าเฮนรี่ที่3นะก็ให้ลูกชายต่อค่ะชื่อว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่1แห่งอังกฤษซึ่งในสมัยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่1เนี่ยนะคะเป็นยุคที่อังกฤษสามารถพิชิตเวลส์ได้สำเร็จแล้วก็มีการไปยึดตำแหน่ง Prince of Wales เนี่ยมาให้กับลูกชายของพระองค์เองดังนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาราชทายาทอังกฤษก็เลยต้องเป็นตำแหน่ง Prince of Wales หรือว่าเจ้าชายแห่งเวลส์มายาวๆเลยนะคะและ Prince of Wales ตอนนั้นซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ถัดไปค่ะชื่อว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่2แห่งอังกฤษสมัยนี้เนี่ยนะคะการสืบราชบัลลังก์จะมีความวุ่นวายนิดนึงค่ะเพราะว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่2เนี่ยมีผู้ชายคนสนิทมากๆนะคะถึง2คนด้วยกันค่ะคือมีคนแรกก่อนแล้วเลื่อนตำแหน่งสูงเกินนะคะขุนนางไม่พอใจก็จับไปประหารก็มีคนที่2ใหม่คราวนี้พระราชินีตัวจริงไม่แฮปปี้ค่ะและพระราชินีตัวจริงเนี่ยดันเป็นแบบลูกสาวคนเดียวของทางฝรั่งเศสเป็นเจ้าหญิงนะจ๊ะพระราชินีเนี่ยนะคะก็เลยร่วมมือกับฝั่งฝรั่งเศสบุกมายึดแผ่นดินของสามีตัวเองค่ะบีบให้สละราชบัลลังก์แล้วก็เอาลูกชายขึ้นแทนนะคะลูกชายก็เลยขึ้นเป็นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่3แห่งอังกฤษในสมัยนี้จะมีความวุ่นวายค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเป็นเด็กก็มีคนสำเร็จราชการแทนแต่ว่าสุดท้ายก็สามารถปิ้วผู้สำเร็จราชการออกไปได้คุมอำนาจแทนและตัวเองเนี่ยด้วยความที่แม่เป็นเจ้าหญิงแห่งฝรั่งเศสใช่ไหมพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่3ก็ไปอ้างสิทธิเหนือราชบัลลังก์ฝรั่งเศสอีกแต่ฝั่งฝรั่งเศสเขาบอกว่าโนฝั่งเรามีกฎหมายอยู่แล้วห้ามสืบเชื้อสายผ่านทางแม่ซึ่งจุดนี้ทำให้อังกฤษกับฝรั่งเศสจะตีกันไปอีกเป็น100 ปีเลยนะคะเกิดสงคราม100 ปีขึ้นแต่ใดๆก็ตามฝั่งอังกฤษเองก็วุ่นวายเหมือนกันค่ะเพราะว่าลูกของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่3เนี่ยชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเดอะแบล็กพรินซ์คือเป็นเจ้าชายเท่านั้นเนี่ยตายไปก่อนนะคะดังนั้นคนที่ได้ราชบัลลังก์ต่อไปก็เลยเป็นรุ่นหลานค่ะชื่อว่าพระเจ้าริชาร์ดที่2แห่งอังกฤษแต่ขึ้นมาแล้วมันไม่สงบสุขค่ะเพราะว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่3เนี่ยจริงๆมีลูกหลายคนนะคะไม่ได้มีแค่เอ็ดเวิร์ดเดอะแบล็กพรินซ์อย่างเดียวทีนี้จอห์นแห่งกอนเนี่ยนะคะก็มีลูกค่ะลูกเนี่ยเป็นดูคออฟแลงแคสเตอร์และเขาไม่ได้อยากให้ลูกพี่ลูกน้องตัวเองได้ราชบัลลังก์ไปไงก็เลยยึดอำนาจมาแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์โดยชื่อว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่4แห่งอังกฤษและตรงนี้ค่ะบางคนก็จะบอกว่ามีการเปลี่ยนราชวงศ์แล้วเป็นราชวงศ์แลงแคสเตอร์นะคะเพราะว่ามาจากดูคออฟแลงแคสเตอร์เนาะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าแลงแคสเตอร์เป็นแค่ราชวงศ์ย่อยของแพลนทาเจเนตก็ยังราชวงศ์เดิมนั่นแหละเพราะว่ายังเป็นสายเดิมอยู่ยังสืบเชื้อสายจากฝั่งพ่ออยู่นะใดๆก็ตามพระเจ้าเฮนรี่ที่4ขึ้นมาปุ๊บก็เกิดกบฏตลอดราชการเลยนะคะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าลูกของพระเจ้าเฮนรี่ที่4เนี่ยรบเก่งมากแต่พระเจ้าเฮนรี่ที่4ดันทะเลาะกับลูกตัวเองตอนปลายราชการค่ะลูกก็เลยตลบหลังพ่อแล้วก็ขึ้นมาครองราชย์เองนะคะเป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่5และพระเจ้าเฮนรี่ที่5เนี่ยแต่งงานกับเจ้าหญิงของฝั่งฝรั่งเศสด้วยนะแล้วก็เคลมบัลลังก์คู่เลยนะคะ2ประเทศไปได้เลยประเด็นคือพระเจ้าเฮนรี่ที่5ดันป่วยแล้วก็ตุยไปกระทันหันค่ะดังนั้นลูกก็ขึ้นมาปกครองชื่อพระเจ้าเฮนรี่ที่6แต่ตอนที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะอายุแค่9 เดือน10 เดือนเท่านั้นคือยังไม่ขวบนึงเลยอะทีเนี้ยก็กลายเป็นว่าแม่ก็มีอิทธิพลเหนือบัลลังก์ใช่ไหมแต่แม่เป็นเจ้าหญิงของฝรั่งเศสไงและตามตำแหน่งเนี่ยก็มีอีกคนนึงเป็นญาติกันกลับไปตั้งแต่สมัย The Black Prince ก็มีน้องอีกสายนึงนะคะเป็นสายของทางแบบ Duke of York เขาก็มองว่าเขาเป็นอังกฤษมากกว่าแล้วเขาก็เหมือนแบบได้สำเร็จราชการได้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายคนก็มองว่าเฮ้ยฝั่งนี้เป็นอังกฤษมากกว่าให้ฝั่งนี้ขึ้นดีกว่าก็เลยมายึดราชบัลลังก์ไปนะคะแต่ไม่ทันจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์อังกฤษก็ตุยไปก่อนดังนั้นลูกชายของฝั่งยอร์กก็เลยได้บัลลังก์ไปแทนนะคะตั้งตัวเองว่าเป็นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่4ทีนี้แหละเราจะคุ้นชื่อละอ่ะเมื่อกี้มันฝั่งแลงแคสเตอร์อันนี้มาฝั่งยอร์กใช่ค่ะเดี๋ยวแลงแคสเตอร์กับยอร์กเขาจะตีกันแย่งราชบัลลังก์นะคะกลายเป็นสงครามดอกกุหลาบที่ยาวนานมากๆและในคลิปนี้วิวจะไม่ได้แจกแจงความสัมพันธ์เยอะมากนะเพราะว่าสงครามดอกกุหลาบมันแบบมีการอ้างญาติกันแบบพัวพันกันไปหมดนะถ้าใครสนใจไปฟังคลิปสงครามดอกกุหลาบวิวเคยเล่าเอาไว้ละเอียดละเอาว่าตอนนี้
ฝั่งเฮนรี่ที่6ซึ่งเป็นฝั่งแลงแคสเตอร์เคยจะยึดราชบัลลังก์กลับมาได้แป๊บหนึ่งด้วยนะแต่ว่าเอ็ดเวิร์ดที่4ที่เป็นฝั่งยอร์กก็ยึดราชบัลลังก์กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งต่อราชบัลลังก์ให้กับลูกตัวเองก็คือเอ็ดเวิร์ดที่5แต่ด้วยความเด็กนะคะก็เลยโดนตระกูลฝั่งแม่ครอบงำอีกละเนี่ยเห็นท่าไม่ดีก็เข้ามายึดอำนาจโป๊ะไปแล้วก็จับพระองค์กับน้องชายเนี่ยไปขังไว้ในหอคอยนี่คือเรื่องของเจ้าชายในหอคอยที่หายสาบสูญไปที่เป็นผีหลอนอยู่หอคอยลอนดอนแล้วเนี่ยนะคะก็ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าริชาร์ดที่3แห่งอังกฤษคนที่อยู่ตรงลานจอดรถแหละในสมัยนี้ก็ยังมีการรบแย่งชิงสงครามดอกกุหลาบอะไรกันเหมือนเดิมปรากฏว่าอยู่ดีๆมีตัวละครใหม่เข้ามาค่ะชื่อว่าเฮนรี่ทิวดอร์มาถึงแล้วก็อ้างว่าฉันก็มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์เหมือนกันเพราะว่าฉันสืบเชื้อสายมาจากทั้งแม่และทั้งย่าของฉันคือทั้ง2ฝั่งเนี่ยเกี่ยวพันกับตระกูลราชบัลลังก์ทั้งคู่เลยย่าเนี่ยจริงๆแล้วเคยเป็นมเหสีของพระเจ้าเฮนรี่ที่5แต่หลังจากที่พระเจ้าเฮนรี่ที่5สวรรคตไปเนี่ยย่าก็ไปแต่งงานใหม่กับคนที่เป็นตระกูลทิวดอร์แล้วก็เลยได้นามสกุลทิวดอร์มาส่วนแม่เขาเนี่ยก็เป็นลูกนอกสมรสของจอห์นแห่งกอสอีกทีนึงเขาก็เลยมองว่าฉันเนี่ยเบิ้ล2ทางเลยนะฉันควรจะมีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ด้วยเพราะว่ายุคนั้นอะเหมือนค่านิยมมันเริ่มเปลี่ยนเริ่มแบบว่าสืบเชื้อสายทางแม่ได้ละไม่จำเป็นต้องทางพ่อเลยขนาดนั้นเฮนรี่ทิวดอร์เนี่ยมาก็มาเคลมราชบัลลังก์เลยส่วนพระเจ้าริชาร์ดที่3คนไม่ชอบอยู่แล้วทีนี้พอเฮนรี่ทิวดอร์เอาชนะได้ก็ฆ่าริชาร์ดที่3ตุยไปในสนามรบถือว่าเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของอังกฤษที่ตุยในสนามรบเลยเนี่ยนะแล้วเฮนรี่ทิวดอร์ก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของอังกฤษค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นยุคจบสงครามดอกกุหลาบละเขาก็ขึ้นเป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่7นะคะแล้วก็สถาปนาราชวงศ์ใหม่คือราชวงศ์ทิวดอร์ค่ะลูกเขาก็ได้ขึ้นปกครองเป็นกษัตริย์องค์ถัดไปคือพระเจ้าเฮนรี่ที่8ค่ะทุกคนโอเคความวุ่นวายในการสืบราชบัลลังก์ใหม่อีกรอบแล้วเพราะว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่8มีเมียทั้งหมด6คนค่ะทุกคนอย่าประหารตายอย่าประหารรอดเจ้าเฮนรี่ที่8มีลูกสำคัญอยู่ทั้งหมด3คนด้วยกันนะคนแรกคือพระนางแมรี่คนที่2พระนางอลิซาเบธและคนที่3ก็คือพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่6ค่ะซึ่งเป็นผู้ชายคนเดียวทีเนี้ย2คนแรกแม่โดนหย่ากับแม่ตายดังนั้นก็หลุดจากทายาทโดยชอบธรรมไปเรียบร้อยแปลว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่8ก็ส่งต่อราชบัลลังก์ให้กับลูกก็คือพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่6ไปนะคะแต่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่6เนี่ยดันอายุสั้นค่ะแล้วก็รู้ตัวด้วยว่าอายุสั้นแต่ก็ไม่ได้อยากให้พี่สาว2คนได้บัลลังก์ไปนะเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่6ก็เลยทำพินัยกรรมยกราชสมบัติให้กับเลดี้เจนเกรย์ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องอีกสายหนึ่งสืบเชื้อสายมาจากแมรี่ทิวดอร์แต่หลังจากพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่6ตุยจากไปพระนางแมรี่ซึ่งเป็นลูกคนโตเนี่ยก็บอกว่าอ๋อโนอันราชบัลลังก์ฉันเลดี้เจนเกรย์เธอต้องปิ้วไปที่เราเรียกเขาว่าเลดี้เจนเกรย์เพราะว่านักประวัติศาสตร์ส่วนมากไม่ได้ยอมรับว่าเลดี้เจนเกรย์จะเป็นแบบว่ากษัตริย์อังกฤษนะแล้วหลังจากกำจัดเลดี้เจนเกรย์ได้สำเร็จพระนางแมรี่ก็ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีนาถแมรี่ที่1แห่งอังกฤษค่ะนับว่าเป็นกษัตริย์หญิงอย่างเป็นทางการองค์แรกของอังกฤษเลยนะพระนางแมรี่เนี่ยก็อยากมีลูกมากนะแต่ว่ามีไม่สำเร็จสักทีนะคะเพราะว่าไม่ได้อยากให้น้องสาวตัวเองได้บัลลังก์แต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้ตัวเองก็ตุยจากไปและคนที่ได้บัลลังก์ต่อมาก็คือน้องสาวคนละแม่ค่ะนั่นก็คืออลิซาเบธนะคะก็ขึ้นเป็นควีนอลิซาเบธที่1แห่งอังกฤษนั่นเองค่ะยุคนี้ถือว่าเป็นยุคแรกและยุคเดียวของอังกฤษนะคะที่มีควีนปกครองติดกัน2องค์เนาะประเด็นคือควีนอลิซาเบธที่1เนี่ยไม่ได้แต่งงานค่ะได้ฉายาว่าเวอร์จินควีนแล้วจะไปเอาทายาทมาจากไหนก็เป็นปัญหาคาราคาซังไปในระหว่างนั้นก็ขับเคี่ยวกับลูกพี่ลูกน้องตัวเองชื่อว่าแมรี่แห่งสกอตซึ่งเป็นหลานสาวของพี่พระเจ้าเฮนรี่ที่8อีกทีหนึ่งเขาอยู่ทางสกอตแลนด์แล้วเขาก็ขับเคี่ยวกันแบบฝั่งสกอตแลนด์ก็อยากจะมาเคลมราชบัลลังก์เพราะว่าฉันเป็นลูกแบบถูกกฎหมายนะแต่เธออลิซาเบธที่1เนี่ยแม่เธอโดนตัดหัวไปแล้วเธอถูกประกาศให้เป็นลูกนอกกฎหมายไปแล้วจริงๆฉันควรจะได้บัลลังก์อะไรเงี้ยก็ขับเคี่ยวกันมาตลอดควีนอลิซาเบธสามารถกำจัดแมรี่ออฟสกอตได้แต่ตัวเองก็ไม่มีลูกแล้วก็ไม่มีทายาทไม่รู้จะไปหาทายาทที่ไหนก็เลยจำเป็นจะต้องยอมให้ลูกของแมรี่ออฟสกอตเนี่ยมาเป็นกษัตริย์องค์ต่อจากตัวเองนะคะแต่ลูกของพระนางแมรี่เนี่ยดันเป็นกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์อยู่แล้วในยุคสมัยนี้ก็เลยเป็นยุคสมัยที่ควบรวมอังกฤษกับสกอตแลนด์ค่ะใช้กษัตริย์องค์เดียวกันและลูกของพระนางแมรี่ก็ขึ้นปกครองในฐานะพระเจ้าเจมส์ที่1แห่งอังกฤษและพระเจ้าเจมส์ที่6แห่งสกอตแลนด์ถือว่าเป็นยุคสิ้นสุดราชวงศ์ทิวดอร์และเพราะเปลี่ยนนามสกุลอีกรอบตอนนี้เราเข้าสู่ราชวงศ์สจ๊วตค่ะซึ่งต้องบอกว่าในสมัยนี้ต่อให้เป็นกษัตริย์องค์เดียวกันแต่ว่าอังกฤษกับสกอตแลนด์ยังถือเป็นคนละประเทศกันอยู่นะแอบกระซิบนิดนึงว่าพระเจ้าเจมส์ที่1นี่ก็มีข่าวลือว่ามีผู้ชายคนโปรดหลายคนเหมือนกันนะคะและหนึ่งในนั้นนะคะก็คือจอร์จวิลเลอร์สในยุคที่1แห่งบักกิงแฮมนะคะซึ่งถือว่าเป็นผู้ชายที่หล่อเหลาที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษนะคะใดๆก็ตามไม่เกี่ยวกับการสืบราชบัลลังก์เพราะเขามีลูกค่ะทุกคนดังนั้นข้ามลูกของพระเจ้าเจมส์ที่1ได้ขึ้นปกครองอังกฤษต่อในฐานะพระเจ้าชาร์ลส์ที่1แห่งอังกฤษและสกอตแลนด์นะคะแต่ในสมัยพระเจ้าชาร์ลส์ที่1เนี่ยมีปัญหาหนักมากทั้งเรื่องศาสนาการปกครองนู่นนี่นั่นจนเกิดสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ค่ะและจากเหตุการณ์นี้พระเจ้าชาร์ลส์ที่1ก็โดนตัดสินประหารชีวิตนะคะถือว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกและองค์เดียวของอังกฤษที่ถูกตัดสินประหารชีวิตไปค่ะก็เลยทำให้อังกฤษเนี่ยเข้าสู่ช่วงว่างเว้นจากการมีกษัตริย์อังกฤษก็เลยกลายเป็นสาธารณรัฐอยู่แป๊บหนึ่งนะคะก่อนที่จะมีคนหนึ่งชื่อว่าโอลิเวอร์ครอมเวลเนี่ยเข้ามาแล้วก็ตั้งตัวเป็นผู้อารักขาแต่ว่าปกครองอยู่ได้ไม่กี่ปีก็ตุยจากไปลูกชายก็ขึ้นต่อก็คือริ
ชาร์ดคอมเวลอยู่ได้แป๊บเดียวรัฐสภาก็กลับมายึดอำนาจไปพอยึดไปปุ๊บก็คงมองว่าแบบเป็นสาธารณรัฐแบบนี้มันไม่เวิร์กสุดท้ายนะคะรัฐสภาก็เลยฟื้นฟูราชวงศ์สจ๊วตกลับมาไปตามหาลูกชายของพระเจ้าชาร์ลส์ที่1ให้กลับมาปกครองอังกฤษค่ะปรากฏว่าในสมัยพระเจ้าชาร์ลส์ที่2เนี่ยนะคะก็มีความขัดแย้งกับขุนนางไม่จบไม่สิ้นค่ะแล้วพระราชินียุคนั้นเนี่ยดันเป็นมันอีกดังนั้นเขาก็มองไปแล้วว่ารัชทายาทคนถัดไปจริงๆต้องเป็นเจ้าชายเจมส์ซึ่งเป็นน้องชายของพระเจ้าชาร์ลส์ที่2นะแต่เจ้าชายเจมส์เนี่ยดันไปนับถือคริสต์คาทอลิกซึ่งอังกฤษเขาแบบโนเขาไม่คาทอลิกแล้วไงเขาเป็นอังกฤษไปแล้วเป็นปัญหามาตลอดขุนนางก็จะไม่เอานะคะแต่ว่าสุดท้ายพระเจ้าเจมส์ก็ฝืนอีท่าไหนไม่รู้ก็ได้ขึ้นมาเป็นพระเจ้าเจมส์ที่2แห่งอังกฤษค่ะซึ่งแน่นอนว่าพอขึ้นมาปุ๊บก็เป็นปัญหาเลยเพราะพระเจ้าเจมส์ที่2เนี่ยพยายามจะหนุนคาทอลิกสุดฤทธิ์ขุนนางก็ไม่โอเคมากๆก็เลยมองไปว่ายังมีทายาทคนไหนที่เป็นอังกฤษอยู่ไหมก็เลยไปเจอว่าเจ้าหญิงแมรี่ที่เป็นลูกสาวพระเจ้าเจมส์ที่2เองเนี่ยยังเป็นนิกายอังกฤษอยู่แต่เจ้าหญิงแมรี่เนี่ยแต่งงานไปแล้วกับวิลเลียมแห่งออเรนจ์ก็คือไปแต่งทางดัชทางอะไรพวกนี้ดังนั้นขุนนางก็เลยไปเชิญลูกเขยของพระเจ้าเจมส์เนี่ยนะคะมายึดอำนาจเลยจ้ะวิลเลียมแห่งออเรนจ์ก็เข้ามายึดอำนาจนะคะและขุนนางก็ตั้งให้วิลเลียมแห่งออเรนจ์กับพระนางแมรี่เนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วก็ราชินีคู่กันไปเลยก็เลยเป็นวิลเลียมที่3แห่งอังกฤษแล้วก็สมเด็จพระราชินีนาถแมรี่ที่2แห่งอังกฤษนะคะคนอังกฤษก็จะเรียกยุคนี้กันว่ายุควิลเลียมแอนด์แมรี่คือมีกษัตริย์2องค์ซึ่งในยุคนี้ก็จะมีเหตุการณ์สำคัญเยอะมากเช่นการปฏิวัติอันรุ่งโรจน์มีการตัดสิทธิ์บอกว่าใครที่ไม่ได้นับถือนิกายอังกฤษเนี่ยก็หลุดปิ้วออกจากลำดับสืบสันตติวงศ์แล้วก็มีการออกพระราชบัญญัติ Bill of Rights ให้กษัตริย์เนี่ยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแบบจริงๆแล้วก็อยู่ยาวมาจนถึงทุกวันนี้นะคะแต่ปรากฏว่าก็เกิดปัญหาอีกเพราะว่าพระนางแมรี่ที่เป็นรัชทายาทตรงๆสืบเชื้อสายมาตั้งแต่วิลเลียมเดอะคอนเคอเรอร์เนี่ยนะดันไม่มีลูกแล้วก็ตายไปก่อนแถมวิลเลียมที่3ก็ไม่ได้มีวิแววว่าจะแต่งงานใหม่จะมีลูกอีกก็มีปัญหาเรื่องการสืบสันตติวงศ์ขึ้นใหม่ละเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรจริงๆแล้วพระนางแมรี่ยังมีน้องสาวอยู่อีกคนนึงแต่ประเด็นก็คือน้องสาวคนนี้ที่ชื่อว่าแอนเนี่ยนะลูกๆของน้องสาวก็ตุยหมดแล้วเหมือนกันแต่ว่าแล้วหลังจากแอนเราจะเป็นยังไงต่อแถมในช่วงนั้นเนี่ยพระเจ้าเจมส์ที่2ที่ปิ้วไปเพราะว่าเป็นคาทอลิกก็พยายามมาแหย่มประมาณว่าฉันจะกลับมาพวกขุนนางก็กลัวมากกลัวคาทอลิกจะกลับมาทำยังไงดีก็เลยเขียนไปในรัฐธรรมนูญเลยนะคะบอกว่าถ้าสมมติว่าแอนได้ขึ้นเนี่ยคนที่ต่อจากแอนเนี่ยนะไม่เอาเจมส์ก็คือถ้าสมมติว่าหมดจากแอนสิ้นสายราชวงศ์สจ๊วตก็ไปเอาญาติห่างๆเลยก็ได้ห้ามคาทอลิกเข้ามาเด็ดขาดก็เลยไปควานมาได้อีกคนนึงนะคะเป็นหลานตาของพระเจ้าเจมส์ที่1นู่นที่ป่วยตุยไปคือเอาว่าเป็นญาติไกลมากชื่อเจ้าหญิงโซเฟียแห่งฮันโนเวอร์เนี่ยนะคะเอามาเป็นแบบว่ารัชทายาทลำดับถัดไปแล้วกันคือสภายอมให้ผู้หญิงขึ้นปกครองดีกว่ายอมให้คาทอลิกขึ้นปกครองนะสุดท้ายเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นจริงเจ้าหญิงแอนรัชทายาทลำดับแรกก็ได้ขึ้นปกครองเป็นราชินีองค์ถัดไปก็ได้ชื่อว่าพระราชินีนาถแอนนะคะแห่งอังกฤษและสกอตแลนด์ซึ่งในยุคสมัยนี้จะเป็นยุคแรกที่เขารวมราชบัลลังก์อังกฤษกับสกอตแลนด์เป็น1ละเอาว่าตอนนี้เขารวบกันเรียบร้อยแล้วเขาก็เรียกเป็นเกรทบริเตนเรียบร้อยแล้วนะคะและหลังจากยุคสมัยของควีนแอนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าควีนแอนไม่มีลูกตุยไปหมดแล้วดังนั้นมันก็ต้องตามที่เขาเขียนไว้คือควรจะไปเป็นของเจ้าหญิงโซเฟียแห่งฮันโนเวอร์ใช่ปะแต่กว่าควีนแอนจะตุยเจ้าหญิงโซเฟียคือตุยไปก่อนแล้วนะคะดังนั้นก็เลยต้องไปเอาทายาทของเจ้าหญิงโซเฟียใหม่ทีนึงก็ขึ้นเป็นพระเจ้าจอร์จที่1แห่งเกรทบริเตนและแน่นอนว่าตอนที่เปลี่ยนนามสกุลเรียบร้อยดังนั้นเราเปลี่ยนราชวงศ์อีกทีเป็นราชวงศ์ฮันโนเวอร์ค่ะประเด็นคือฮันโนเวอร์ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามาจากทางเยอรมันพระเจ้าจอร์จที่1ก็เลยชอบอยู่ที่เยอรมันมากกว่าแถมพูดอังกฤษแทบไม่ได้เลยนะประชาชนก็ไม่แฮปปี้แบบเอากษัตริย์ฉันพูดอังกฤษไม่ได้แต่เป็นกษัตริย์อังกฤษการปกครองก็เลยไปตกอยู่ที่ขุนนางคนนึงชื่อว่าเซอร์โรเบิร์ตวอลโพลคนนี้ก็เลยเหมือนกลายเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนแรกไปโดยปริยายนะคะหลังจากสมัยพระเจ้าจอร์จที่1ค่ะก็ส่งราชบัลลังก์ธรรมดาให้ลูกก็คือพระเจ้าจอร์จที่2ส่วนพระเจ้าจอร์จที่2ไม่ได้ส่งให้ลูกต่อนะคะเพราะว่าลูกคนโตดันตุยก่อนก็เลยส่งให้หลานคนโตขึ้นมาเป็นพระเจ้าจอร์จที่3ซึ่งพระเจ้าจอร์จที่3เนี่ยพูดอังกฤษได้ดังนั้นการปกครองก็จะค่อนข้างมาทางพระเจ้าจอร์จเองไม่ได้เทไปที่สภาละและในสมัยนั้นเองนะคะปี 1800 เนี่ยก็มีการออกพระราชบัญญัติรวมไอร์แลนด์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศดังนั้นชื่อประเทศก็จะยาวขึ้นไปอีกกลายเป็น Great Britain and Ireland และพระเจ้าจอร์จที่3คนนี้แหละค่ะก็คือคนที่แต่งงานกับชาร์ลอตที่เราเจอในเรื่องบิดเจอร์ตันคนนี้เลยนะ2คนนี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจของนิยายอิงประวัติศาสตร์อังกฤษเยอะมากเพราะว่าลูกเยอะมากค่ะลูกฟาดไป15คนนะคะแต่อาภัพเพราะว่ารุ่นหลานแทบไม่มีเลยประเด็นก็คือในสมัยพระเจ้าจอร์จที่3เนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าพระองค์สติไม่ค่อยสมประกอบนะโดยเฉพาะตอนท้ายๆราชการนะคะก็เลยต้องให้ลูกชายคนโตเนี่ยขึ้นมาสำเร็จราชการตั้งแต่ตัวเองยังครองราชย์อยู่ยุคนี้ก็จะเรียกว่ายุค Regency ก็คือยุคของผู้สำเร็จราชการแล้วพอพระเจ้าจอร์จที่3สวรรคตไปลูกชายคนนี้ก็ขึ้นปกครองเป็นพระเจ้าจอร์จที่4ต่อค่ะประเด็นคือสมัยพระเจ้าจอร์จที่4เนี่ยขึ้นชื่อว่าเกลียดเมียตัวเองสุดๆขนาดวันแต่งงานยังปิดประตูไม่ให้เมียเข้าพิธีทุกคนมีลูกออกมาได้คนนึงคือไม่รู้ไปมีกันอีท่าไหนนะแต่เอาว่ามีลูกออกมาคนนึงดันเป็นผู้หญิงและดันตุ
ตุยไปก่อนอีกดังนั้นราชบัลลังก์ยุคถัดไปก็เลยส่งต่อให้กับน้องชายขึ้นมาเป็นพระเจ้าวิลเลียมที่4นะคะแต่ในยุคนี้ก็เกิดปัญหาราชทายาทอีกเพราะว่ามีลูกออกมาเป็นลูกสาว2คนแล้วก็ตุยไปก่อนทั้งคู่เลยดังนั้นก็ต้องไปควานหาอีกว่าพระเจ้าวิลเลียมที่4เนี่ยมีน้องชายแต่น้องชายไม่อยู่และเหลือลูกสาวของน้องชายนะคะก็เอาลูกสาวของน้องชายเนี่ยขึ้นมาเป็นควีนปกครองประเทศค่ะก็คือควีนวิกตอเรียนั่นเองนะคะและเราก็รู้กันค่ะว่าควีนวิกตอเรียแต่งงานกับเจ้าชายอัลเบิร์ตนี่นามสกุลแซกซอนโคเบิร์กแอนด์โกธาคู่นี้รักกันมากมีเขียนไดอารี่อะไรกันมากมายที่เราเคยเล่าถึงไปนะแล้วก็มีลูกด้วยกันถึง9คนด้วยกันนะคะดังนั้นไม่มีปัญหาเรื่องทายาทค่ะทายาทเยอะมากถึงขนาดไปออกลูกออกหลานกลายเป็นสมเด็จย่าแห่งยุโรปไปเลยนะคะแต่มันมีประเด็นค่ะก็คือควีนวิกเนี่ยรักสามีมากและใดๆก็ตามเอาว่าลูกชายที่ขึ้นมาปกครองต่อเนี่ยใช้นามสกุลตามพ่อไม่ได้ใช้ตามควีนวิกดังนั้นแทนที่จะอยู่ในราชวงศ์ฮันโนเวอร์ต่อก็เปลี่ยนราชวงศ์อีกแล้วเพราะว่าเปลี่ยนตามนามสกุลพ่อกลายเป็นราชวงศ์แซกซอนโคเบิร์ตแอนด์โกธานะคะและคนที่ขึ้นมาปกครองก็คือพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่7ค่ะแต่ด้วยความที่แม่ปกครองประเทศนานมากนะคะอยู่จนแบบโอ้โหแก่จนไม่รู้จะแก่ยังไงพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่7ก็ปกครองได้แป๊บเดียวก็ตุยไปนะคะราชบัลลังก์ก็ตกเป็นของลูกชายแต่ไม่ใช่ลูกชายคนโตนะเพราะลูกชายคนโตก็ตุยไปก่อนเหมือนกันลูกชายคนรองก็ขึ้นมาปกครองขึ้นมาเป็นพระเจ้าจอร์จที่5แห่งสหราชอาณาจักรคนที่อยู่สมัยเดียวกับซาร์นิโคลัสที่2แห่งรัสเซียที่หน้าเหมือนกันเป๊ะแบบแทบจะเป็นฝาแฝดอะใดๆก็ตามในสมัยพระเจ้าจอร์จที่5เนี่ยค่ะมันเกิดเหตุการณ์สำคัญคือเกิดสงครามโลกครั้งที่1และอังกฤษตีกับเยอรมันตีกันเละเทะตุ้มเป๊ะนะคะดังนั้นอังกฤษตีกับเยอรมันแต่นามสกุลและชื่อราชวงศ์ของราชวงศ์อังกฤษแซกซอนโคเบิร์ตแอนด์โกธาเยอรมันมากมันไม่ได้ไงดังนั้นพระเจ้าจอร์จก็เลยบอกว่าฉันเปลี่ยนนามสกุลแล้วกันให้มันฟังดูอังกฤษขึ้นก็เลยเปลี่ยนนามสกุลเป็นวินเซอร์แล้วก็เปลี่ยนชื่อราชวงศ์เป็นราชวงศ์วินเซอร์ตั้งแต่นั้นมาถามว่าเอาชื่อมาจากไหนเอาชื่อมาจากปราสาทวินเซอร์นะคะเพราะเป็นปราสาทโบราณที่ผูกพันกับราชวงศ์มาอย่างยาวนานนะและในยุคสมัยนี้เนี่ยนะคะก็มีการปลดพวกราชวงศ์ออกไปเยอะมากใครที่เป็นราชวงศ์แบบสายแตกสาขาออกไปแล้วดูเป็นแบบว่าเยอรมันก็คือปลดลงไปเป็นขุนนางหมดเลยเหลือราชวงศ์วินเซอร์เอาไว้กระจ้องหนึ่งและในยุคนี้นะคะไอร์แลนด์ก็ประกาศเอกราชจากอังกฤษด้วยเหมือนกันดังนั้นตำแหน่งกษัตริย์ก็จะเหลือแค่ Great Britain and Northern Ireland คือเหลือแค่ไอร์แลนด์ตอนบนนะคะไอร์แลนด์ตอนล่างไปแล้วนะจ๊ะและหลังจากที่พระเจ้าจอร์จที่5สวรรคตนะคะราชบัลลังก์ก็ตกมาเป็นของลูกชายคนโตก็คือพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่8ค่ะแต่ปัญหาคือพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่8เนี่ยอยากแต่งงานกับสาวคนนึงมากชื่อว่านางวอลลิซิมสันประเด็นคือวอลลิซิมสันเป็นผู้หญิงที่ผ่านการหย่าร้างมาแล้วและไม่ได้หย่ารอบเดียวนะคะหย่า2รอบดังนั้นคนก็คือรับไม่ได้บอกไม่ได้จะให้มาเป็นราชินีของฉันได้ยังไงประชาชนคือกรี๊ดหมดเพราะว่าตอนเป็นเจ้าชายแห่งเวลส์ประชาชนคือรักมากเป็นแบบทั้งเจ้าชายที่ดีเจ้าชายที่หล่อเจ้าชายที่แบบเพอร์เฟกต์สมบูรณ์นะพอขึ้นมาปกครองอยู่ดีๆอ้าวไปคว้าแม่ไม้มาได้ยังไงเนี่ยแบบประชาชนรับไม่ได้แล้วพอให้เลือกว่าจะเอาแม่ไม้หรือจะเอาราชบัลลังก์ปกติมันควรจะเลือกราชบัลลังก์ใช่ปะพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่8บอกไม่ฉันจะเลือกแม่ไม้วอลลิซิมสันคนนี้สละราชบัลลังก์ปึ้งน้องชายซึ่งเป็นเจ้าชายอัลเบิร์ตดิวค์แห่งยอร์กไม่ได้เป็นแบบว่าเจ้าชายแห่งเวลส์เนี่ยก็เลยต้องขึ้นมาปกครองแทนเป็นพระเจ้าจอร์จที่6แห่งสหราชอาณาจักรซึ่งตอนแรกคนก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเจ้าชายที่ติดอ่างที่อะไรที่เป็นเรื่อง King's Speech นั่นแหละแต่พระเจ้าจอร์จที่6แล้วก็ควีนของพระองค์ที่ชื่อว่าอลิซาเบธเนี่ยนะคะก็พาประชาชนฝ่าฟันหลุดรอดจากสงครามโลกครั้งที่2มาได้คนก็เลยรักมากและพระเจ้าจอร์จที่6กับควีนอลิซาเบธเนี่ยก็มีลูกสาวแค่2คนเท่านั้นนะคะไม่ได้มีลูกชายค่ะคนโตชื่ออลิซาเบธเหมือนแม่และคนเล็กชื่อมาร์กาเร็ตใช่ค่ะคนโตก็คือคนที่จะขึ้นมาปกครองต่อจากพ่อเป็นควีนอลิซาเบธที่2นะคะส่วนอลิซาเบธคนแม่ก็คืออลิซาเบธเดอะควีนมัมนั่นแหละและควีนอลิซาเบธที่2ก็แต่งงานกับเจ้าชายฟิลิปนะคะซึ่งดำรงตำแหน่ง Duke of Edinburgh ก็คือเป็นเจ้าชายจากราชวงศ์กรีซและเดนมาร์กไปก่อนแต่ว่ากรีซกับเดนมาร์กคือไม่ได้แบบมีบัลลังก์ให้นั่งแล้วอะไรแล้วนะคะดังนั้นตอนจะมาแต่งงานกับควีนอลิซาเบธที่2เนี่ยก็ต้องสละฐานันดรทั้งหมดเพราะถือว่าไม่ได้เดี๋ยวมาเคลมราชบัลลังก์อังกฤษนะเขาก็ไม่ให้ก็เลยต้องไปใช้นามสกุลของฝั่งแม่ตัวเองก็คือมาแบตเทนซึ่งตอนแต่งงานก็มีดราม่ากันใหญ่โตค่ะเพราะว่าทุกคนก็บอกว่าอย่าเปลี่ยนราชวงศ์เลยอย่าไปใช้ราชวงศ์มาแบตเทนเลยคือจริงๆแล้วเจนเนี่ยไม่มีปัญหาแต่เจนรุ่นลูกอ่ะพอลูกออกมาก็คือต้องใช้นามสกุลตามฝั่งพ่อไงมันก็จะต้องเปลี่ยนราชวงศ์ทีนึงแต่เขาก็บอกไม่เอาอยู่ราชวงศ์วินเซอร์เหมือนเดิมดีแล้วอะไรแล้วสุดท้ายก็เลยมีการจอยนามสกุลกันนะคะกลายเป็นนามสกุลมาแบตเทนวินเซอร์แต่ราชวงศ์ยังเป็นราชวงศ์วินเซอร์เหมือนเดิมเรื่องวุ่นๆของการเปลี่ยนราชวงศ์ก็เลยจบไปนะและควีนอลิซาเบธนะคะก็ปกครองมายาวๆจนกระทั่งถึงเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่เราเห็นก็ยาวถึงขนาดที่ว่าเป็นกษัตริย์ที่ปกครองนานที่สุดในโลกเป็นอันดับที่2นะคะรองจากพระเจ้าหลุยส์ที่14และอันดับที่3ก็คือรัชกาลที่9ของไทยนะคะหลังจากที่พระองค์สวรรคตไปคนที่ขึ้นปกครองต่อก็คือพระเจ้าชาร์ลส์ที่3ซึ่งเป็นมกุฎราชกุมารเป็นลูกชายคนโตอยู่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือการสืบสันตติวงศ์ของราชวงศ์อังกฤษตั้งแต่แรกสุดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะจากคลิปนี้เราก็น่าจะได้เห็นกันแล้วค่ะว่าใครเป็นญาติใครอะไรยังไงที่เขาบอกว่าเป็นญาติกันมาตั้งแต่สมัยนู้นเนี่ยเป็นญาติกันจริงไหมนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาส
ตหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะปัจจุบันเนี่ยพระเจ้าชาวที่3ปกครองอยู่ใช่ไหมคะส่วนหลังจากนี้ใครจะได้เป็นกษัตริย์ต่ออันนี้ก็เดาได้ไม่ยากนะคะอยู่ที่ว่าใครยังมีชีวิตอยู่ณวันที่พระเจ้าชาวสละราชสมบัติหรือว่าลงจากราชสมบัติด้วยการสวรรคตนะซึ่งลำดับสืบสันตติวงศ์ตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะไล่1เลยก็คือเจ้าชายวิลเลียมใช่ไหมเพราะว่าเป็น Prince of Wales คนปัจจุบันและถัดจากเจ้าชายวิลเลียมก็จะเป็นเจ้าชายจอร์จแห่งเวลส์ลูกชายคนโตถัดจากนั้นเป็นเจ้าหญิงชาร์ลอตต์แห่งเวลส์เพราะว่ามีการเปลี่ยนกฎหมายเรียบร้อยแล้วว่าไม่ต้องเอาผู้หญิงไปไว้ท้ายสุดนะและอันดับ4นะคะก็จะเป็นเจ้าชายหลุยส์ออฟเวลส์หลังจากนั้นถึงจะเด้งไปเป็นสายเจ้าชายแฮร์รี่ค่ะใครอยากรู้เรื่องนี้วิวเคยทำคลิปเอาไว้แล้วตอนช่วงที่ควีนอลิซาเบธสวรรคตนะคะสามารถไปดูอันนั้นได้ก็จะเห็นการสืบสันตติวงศ์ในยุคปัจจุบันได้ชัดกว่าค่ะส่วนคลิปนี้อยากให้เห็นเป็นภาพรวมของราชวงศ์อังกฤษทั้งหมดมากกว่านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ